ชายคนนี้กินอาหารหมามาตลอด30 วันทำให้ร่างกายของเขาเปลี่ยนไปจนทุกคนที่เห็นอย่างอึ้งเขามีชื่อว่ามิดเฟลเดอร์ฮอฟเป็นเจ้าของบริษัทผลิตอาหารสัตว์ที่ต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนรู้ว่าอาหารหมาของเขาดีที่สุดในโลกเพราะเขาเชื่อว่าคุณไม่ควรให้สิ่งที่คุณกินไม่ได้กับหมาของคุณเองเขาจึงได้กินอาหารหมาของเขาเองเป็นเวลา30 วันซึ่งอาหารหมาของเขามีส่วนผสมหลักคือโปรตีนไฟเบอร์และไขมันดีเป็นส่วนใหญ่และหลังจากกินมาทั้งเดือนเขาได้เข้าตรวจไบโอมาร์เกอร์เพศที่เห็นผลตรวจยังตกใจเพราะน้ำหนักของเขาลดลง13 กิโลกรัมใน1 เดือนรวมถึงค่าน้ำตาลในเลือดและความดันหรือแม้แต่ค่าคอเลสเตอรอลที่ลดลงอย่างมากจนดีกว่าการกินยาที่เพศให้และถึงแม้ตอนนี้เขาจะหยุดกินอาหารหมาแต่เขาก็เปลี่ยนมื้ออาหารให้มีค่าโปรตีนและไขมันต่ำเหมือนกับอาหารหมาของเขา